สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาต้อนรับปีใหม่กับสวยสะดุดรายการที่จะมาสรุปดราม่าเทรนด์ข่าวแล้วก็วิดีโอไวรัลพีคๆต่างๆในวงการบิวตี้นะครับที่อาจจะกำลังส่งผลต่อสุขภาพผิวของคนอยู่ในช่วงที่ผ่านมาพร้อมให้ความคิดเห็นแล้วก็รีแอคชั่นส่วนตัวจากประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาในวงการบิวตี้ตลอด5ปีที่ผ่านมาบางวิดีโอเนี่ยอิงก็ถ่ายแล้วก็เจอเองนะครับส่วนบางอันเนี่ยก็เป็นเพื่อนๆทุกคนแหละที่แท็กกันเข้ามาเยอะมากถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้อิงกับทีมดูด้วยนะครับว่าควรจะทำต่อไหมแล้วมาดูกันว่าช่วงที่ผ่านมามีอะไรที่สวยแบบสะดุดบ้างหรือเปล่า2 เดือนที่ผ่านมามีคนโดนลวดแล้วก็พลาสติกแข็งในสำลีบาดหน้ากันหลายคนเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยมีใครเจอบ้างไหมเพราะน้องในทีมที่ออฟฟิศก็เจอเหมือนกันคนหนึ่งนะครับจากในรูปโพสต์ต้นเรื่องวันที่7 November เนี่ยผู้ลงโพสต์เขาบอกว่าเจอลวดเส้นเล็กๆอยู่ในสำลียี่ห้อขึ้นต้นด้วย A ถึง2ครั้งเลยนะครับครั้งแรกเนี่ยปาดแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรคูดๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ครั้งที่2เนี่ยปาดแล้วเลือดออกเลยนะครับก็มีคนในคอมเมนต์มาตั้งคำถามกันเยอะนะครับว่าถ้าเกิดขูดตอนที่กำลังลบอายไลเนอร์หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้ให้ลูกเล็กแล้วขูดถูกบริเวณผิวหนังที่บอบบางเนี่ยจะทำยังไงหลังจากนั้นมาจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยก็มีโพสต์อย่างต่อเนื่องเลยนะครับของคนที่เจอลวดเช่นกันแต่เท่าที่ดูจากในภาพเนี่ยบางอันมันก็เหมือนจะเป็นลวดพลาสติกแต่ว่าบางอันถ้าเกิดอิงดูแบบตาเปล่าเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นเหล็กนะครับส่วนตัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคนละยี่ห้อหรือว่ายี่ห้อเดียวกันหรือว่ามันเป็นปัญหาที่หลายแบรนด์กำลังเจออยู่ในช่วงนี้หรือเปล่าส่วนตัวอิงก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในการผลิตสำลีนะครับแต่อิงเข้าใจว่าในวงการผลิตเนี่ยความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติมากไม่มีสินค้าไหนจากโรงงานไหนจากอุตสาหกรรมไหนเนี่ยผลิตได้แบบเพอร์เฟกต์ 100% ในทุกล็อตแน่นอนโดยปกติแล้วเนี่ยทางแบรนด์ที่ผลิตกับทางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยจะมีการตกลงกันนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของสินค้าที่ไม่สมบูรณ์แบบที่เขาสามารถรับได้ทั้ง2ฝั่งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ในแต่ละขั้นตอนถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบ minor defect นะครับอย่างเช่นการตัดสำลีเบี้ยวนิดนึงหรือว่าความหนาเนี่ยไม่ตรงตามค่าเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะรับได้อยู่ที่ประมาณ 3-5% นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น major defect นะครับอย่างเช่นสมมติว่าสีของสำลีมันไม่ตรงตามสแตนดาร์ดเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับอาจจะรับได้ประมาณ 1-2% เท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดมีอะไรเจือปนเข้ามาอย่างเป็นแมลงเชื้อโรคนะครับหรือว่าในกรณีนี้เนี่ยก็คืออะไรที่มีความแหลมคมต้องอยู่ที่ 0% นะครับไม่มีอันไหนที่ควรจะหลุดผ่านไปถึงผู้บริโภคได้เราถึงต้องมีมาตรฐานการผลิตอย่างเช่น Good Manufacturing Practices หรือว่า GMP นะครับหรือว่า ISO อย่าง 22716 ISO ของการผลิตเครื่องสำอางเพราะมันเป็น outline การทำงานแบบละเอียดแล้วก็เข้มงวดมากๆเลยนะครับเพื่อให้ลดโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้ในกรณีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูนะครับว่าโรงงานที่ผลิตสำลีพวกนี้เนี่ยมีมาตรฐานพวกนี้อยู่ไหมถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยมันพลาดที่ขั้นตอนไหนแล้วก็เพราะอะไรจากใจผู้ผลิตเหมือนกันเนี่ยอิงเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วหลังจากนี้ก็ต้องดูนะครับว่าทางแบรนด์เนี่ยมีการเยียวยาผู้เสียหายยังไงบ้างมีอะไรที่ควรจะทำตั้งแต่แรกแต่ไม่ได้ทำที่นำไปสู่ปัญหานี้หรือเปล่าแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาปรับปรุงยังไงบ้างเบื้องต้นเท่าที่เห็นในโพสต์นะครับทางแบรนด์เขาก็บอกว่าได้มีการขอโทษแล้วก็ส่งของสัมมนาคุณมาให้ก็เป็นข่าวที่น่ากังวลใจสำหรับชาวไมเซลล่าพกสำลีทุกคนทางนี้ก็ขอกอดบาล์มคลีนเซอร์กับไมเซลล่ามิลค์ไว้แน่นๆเหมือนเดิมนะครับเป็นโชคดีที่ส่วนตัวนี้ตัดขาดจากสำลีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพราะว่าพยายามจะลดขยะแล้วก็ไม่ชอบการเสียดสีหรือว่าการถูสำลีบนใบหน้าสักเท่าไหร่เพื่อนๆทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเราคาดหวังว่าแบรนด์จะต้องทำอะไรหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้และในฐานะโรงงานกับเจ้าของแบรนด์ถ้าเกิดเป็นคุณเนี่ยจะทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้ครับช่วงนี้แผนกการตลาดแล้วก็คอนเทนต์ครีเอเตอร์หลายคนทำงาน OT นะครับคิดสิ่งครีเอทีฟออกมาได้เยอะมากๆขอปรบมือให้คำล่าสุดที่กำลังฮิตแล้วก็ไวรัลใน TikTok ช่วงนี้นะครับนั่นก็คือฟิลเลอร์แบบทาบางทีของบางอย่างเนี่ยให้มันเป็นตัวของมันเองบ้างก็ได้นะไม่ต้องพยายามจะจับเชื่อมโยงขนาดนั้นนะครับคุณเรียกไฟฉายว่าพระอาทิตย์พกพาไหมหรืออะไรดีล่ะ AirPod คือคอนเสิร์ตใส่หูฟิลเลอร์แบบทาคือลอจิกเดียวกันเลยนะครับมันมาจากการที่ว่าสกินแคร์เนี่ยเราใช้ไฮ a ลูรอนิกแอซิดนะครับแต่ว่าฟิลเลอร์เราก็ใช้ไฮยาเหมือนกันแต่เป็นแบบฉีดแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าไฮยา2ตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไฮยาที่อยู่ในฟิลเลอร์เนี่ยเราใช้แบบที่เราเรียกว่า cross link นะครับนั่นก็คือการเอาไฮยาหลายๆตัวมาต่อกันให้ใหญ่มากๆเลยมีรูปลักษณ์เนี่ยเป็นเหมือนกับเจลลี่เลยนะครับเวลาที่เราฉีดมันเข้าไปลึกๆแบบตรงที่กระดูกนะครับหรือว่าตรงผิวหนังชั้น
ชั้นล่างเลยเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับการช่วยเพิ่มวอลลุ่มให้กับผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความอิ่มขึ้นมาเลยนะครับมันเหมือนกับการวางเจลลี่ลงไปใต้ผิวเลยนั่นแหละไฮยาที่ใช้ทาบนผิวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฮยาขนาดโมเลกุลเล็กนะคะเพราะว่าเราพยายามจะทำให้น้องเนี่ยซึมเข้าไปในผิวได้ลึกยิ่งขึ้นแต่เอาตรงๆเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ลึกมากหรอกทุกคนถ้าเทียบกับ humectant อื่นๆอย่างเช่นกลิเซอรินเนี่ยเผลอๆกลิเซอรินส่วนใหญ่เนี่ยซึมได้ดีกว่าอีกอย่างมากเนี่ยไฮยาพวกนี้ก็ลงไปถึงชั้น epidermis หรือว่าผิวหนังชั้นบนในตอนล่างๆนะครับหรือว่าน้อยมากๆเลยนะครับที่จะลงไปในผิวชั้นล่างหรือว่าชั้น dermis ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์ที่เราหวังจากการทาไฮยากับการฉีดไฮยามันก็ไม่เหมือนกันการทาเนี่ยเราจะหวังแค่ความชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าน้องเป็น humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความอิ่มฟูแค่ชั่วคราวเท่านั้นไม่ได้หวังเรื่อง volume หรือว่าการเติมเต็มร่องผิวที่ยุบลงไปเหมือนกับการฉีดฟิลเลอร์แน่นอนเพราะฉะนั้นการบอกว่าใช้ฟิลเลอร์แบบทาเนี่ยเป็นอะไรที่ mislead มากๆเลยนะครับพอๆกับ Botox แบบแปะเลยสกินแคร์มีหน้าที่ของมันส่วนหัตถการก็มีหน้าที่ของมันเหมือนกันความจำเป็นแตกต่างกันนะครับแต่ว่าไม่มีตัวไหนที่สามารถทดแทนกันและกันได้ต้องดูว่าเรามีปัญหาแบบไหนและแก้ไขวิธีไหนถึงจะตรงจุดที่สุดนะครับแค่นั้นเองต่อไปนะครับทุกคนคิดยังไงกับภาพ before after ตัดต่อการรักษาสิวจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆนี่เป็นคนหนึ่งที่แอนตี้ความปลอมมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้โชว์ถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของสกินแคร์นั้นๆเลยรู้หรือไม่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันกำลังจะดิ่งลงเหวนะครับแย่ลงไปอีกหลาย10เท่าเลยเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรียนการถ่ายรูปหรือว่า Photoshop ให้เสียเวลาแล้วนะครับเพราะว่า AI สามารถสร้างสื่อโฆษณาได้แล้วรายงาน ESG report ของ LG Household and Healthcare Division นะครับเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของแบรนด์มากมายเลยอย่างเช่น Physiogel กับ History of Woo เนี่ยเขาบอกว่าทางบริษัทเนี่ยกำลังพัฒนา AI เพื่อสร้างภาพและสื่อโฆษณามากขึ้นในอนาคตแล้วก็มีแปะภาพ before after ที่สร้างขึ้นโดย AI ของเขานะครับที่โชว์ถึงริ้วรอยของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไปคือทุกคนภาพมันเหมือนจริงมากเลยอะแล้วส่วนตัวนะอิงว่าในอนาคตมันจะยิ่งเหมือนจริงขึ้นไปกว่านี้อีกนอกจากนี้เนี่ยทางบริษัทผู้ผลิตยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Cosmax นะครับเขาก็ผลิตให้แบรนด์ล้าน7เลยนะครับตั้งแต่แบรนด์ในเครือ L'Oreal ไปจนถึง Dr. Jart AHC Dr. G Round Lab Jongsaemun Rum&นะครับเขาก็เพิ่งเข้าซื้อบริษัท Tech Startup ด้าน AI นะครับชื่อว่า Art Lab เป็นบริษัทที่เขาเชี่ยวชาญด้านการนำ AI มาช่วยคิดงานในวงการผลิต Beauty เป็นเทรนด์หนึ่งที่อิงเนี่ยก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยสมัยก่อนก็เคยใช้พวกโปรแกรม AI ที่ช่วยคำนวณฟิลเตอร์กันแดดนะครับว่าใส่ตัวไหนจะสามารถได้ค่า SPF ประมาณไหนแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มไปไกลมากแล้วทุกคนถึงขั้นที่สามารถแนะนำส่วนผสมแล้วก็โครงสร้างสูตรนะครับตาม Data งานวิจัยแล้วก็ Data จากสิ่งที่กำลังขายดีในตลาดนะตอนนั้นด้วยอาจจะฟังดูเก๋นะแต่ว่านึกไปนึกมาก็มีความหวั่นใจเบาๆนะครับว่าฉันจะตกงานไหมอนาคตของวงการบิวตี้ที่ AI มันเข้ามาช่วยทำงานในทุกขั้นตอนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำตอนที่คิดสูตรไปจนถึงปลายน้ำตอนที่ทำสื่อโฆษณาเนี่ยโลกใบนี้มันจะหน้าตาเป็นยังไงส่วนตัวยังมองภาพไม่ออกเลยแน่นอนว่า AI มันไม่ไปไหนอยู่แล้วนะครับมีแต่จะพัฒนาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆทางกระทรวง Trade Industry and Energy ของรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาก็เพิ่งจัดสัมมนาเหมือนกันนะครับเพื่อประกาศอุตสาหกรรมที่จะได้เงินทุนเพื่อพัฒนาและกระตุ้นการส่งออกของประเทศมากที่สุด2อุตสาหกรรมในนั้นเนี่ยก็คือ AI แล้วก็ K Consumer Goods นะครับอย่างเช่นเครื่องสำอางหรือว่า Skin Care เกาหลีเพราะฉะนั้นผลกระทบของ AI กับวงการ Beauty ในหนึ่งในประเทศที่เป็นผู้นำเทรนด์เลยเนี่ยมันมหาศาลแล้วก็เยอะมากๆในปีที่จะถึงนี้บางอย่างเนี่ยอิงยังคาดเดาไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับว่ามันจะพัฒนาไปในเวไหนและเพื่อนๆทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับควรจะมีขอบเขตของการใช้ AI ในวงการ Beauty ไหมจรรยาบรรณของการใช้ AI ในการคิด Skin Care แล้วก็การทำสื่อโฆษณา Skin Care เนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนและถ้าต้องเลือก Skin Care ที่ AI คิดกับ Skin Care ที่อิงคิดจะเลือกอันไหนครับต่อไปนะครับ DIY บีบมะนาวบนหัวสิวนะครับการทำสครับต่างๆเพื่อขัดผิวให้ขาวเนี่ยในยุคอิงเนี่ยคิดว่ามันร้ายแรงแล้วนะทุกคนแต่สมัยนี้มันล้ำขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับล่าสุดเนี่ยมีการทำเครื่อง DIY Altera ยกกระชับหน้าใช้เองที่บ้านแล้วจริงๆเป็นคลิปที่ดูครั้งแรกแล้วแอบตลกมากเลยมีคนทำคอนเทนต์แนวซื้อเครื่อง Altera มายกกระชับหน้าตัวเองที่บ้านแบบเก๋ๆนะครับไม่ต้องงอคลินิกเลยดูคลิปเสร็จก็นึกขึ้นได้นะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยอิงก็มีการคุยกับพวกเซลล์ขายเครื่องพวกนี้เหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วช่วงเนี้ยพบเครื่องปลอมระบาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันบางคนก็โดนหลอกให้ซื้อมาใช้เองที่บ้านแบบในวิดีโอนะครับแต่บางอันเนี่ยคลินิกเขาก็จงใจซื้อของปลอมไปใช้กับคนไข้ในคลินิกเหมือนกันแต่เดี๋ยวเรามาเริ่มจากวิดีโอนี้กันก่อนละกันโดยทั่วไปเนี่ยบริษัทแม่เจ้าของเครื่องนะครับหรือว่าแม้แต่บริษัทนำเข้าในไทยเองเนี่ยเขาจะไม่ขายให้บุคคลทั่วไปจะขายให้แค่คนที่มีใบประกอบกิจการสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในวิดีโอเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องปลอมแน่ๆอยู่แล้วแหละซึ่งอิงคิดไปคิดมาเนี่ยก็แบ่งออกมาได้เป็น2กรณีด้วยกัน1คือเป็นเครื่องที่ไม่ได้ปล่อยพลังงานอะไรออกมาเลยส่วนตัวก็แอบเห็นเครื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับจะมีในบ้านส้มแล้วก็มีในบ้านน้ำเงินขายอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นบาท2คือเป็นเครื่องหลอกที่ปล่อยพลังงาน
RF หรือว่า radio frequency ออกมาเหมือนกับไฮฟูเลยแต่เป็นพลังงานที่ไม่ได้เหมือนกับเครื่องแท้นะครับซึ่งการปล่อย RF แบบนี้เนี่ยมันอันตรายมากๆเลยทุกคนเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการไหม้หรือว่าการเบิร์นได้หรืออาจจะมีเอฟเฟกต์ตรงกันข้ามเลยนะครับไปทำลายคอลลาเจนแล้วทำให้หน้าเนี่ยหย่อนคล้อยยิ่งขึ้นและหมอผิวหนังทุกคนที่อิงเคยคุยด้วยเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าการทำอัลเทราเนี่ยเป็นการทำหัตถการที่ทำเสร็จแล้วเหนื่อยที่สุดเลยเพราะว่าทุกช็อตเนี่ยต้องดูหน้าจอทุกครั้งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่ากดหัวลงไปให้ถึงชั้นสับแมสจริงๆก่อนจะยิงถ้ายิงผิดชั้นเนี่ยอาจจะทำให้หน้าคล้อยนะครับอาจจะทำให้ปากเบี้ยวได้เลยและอย่าลืมว่าอัลเทราเนี่ยเขายิงกัน200ถึง 1,000 ลายหรือว่า 1,000 ครั้งเลยเพราะฉะนั้นถึงจะมีเครื่องปลอมที่ปล่อยพลังงานออกมาจริงเนี่ยแต่ก็ไม่ควรทำด้วยตัวเองแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปที่คลินิกล่ะมีวิธีไหนที่จะสังเกตได้ไหมว่าเป็นเครื่องจริงหรือว่าเครื่องปลอมอย่างแรกเลยนะครับเครื่องจริงเนี่ยจะต้องมี QR code ให้สแกนได้อยู่บนหน้าเครื่องสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดขึ้นมาเลยนะครับว่าเครื่องมาจากไหนอยู่ที่ไหนของใครใดเอ่ยอย่างที่2นะครับลองสังเกตที่จอดูดีๆเหมือนอันในคลิปต้นเรื่องเนี่ยถ้าเกิดดูดีๆนะครับตัวจอเนี่ยมันจะเป็นกิฟต์เล่นวนไปเรื่อยๆเหมือนการ์ตูนเลยเหมือนวิดีโออวยพรตรุษจีนในไลน์กลุ่มครอบครัวที่ IE ส่งมาให้อะแบบนั้นเลยนะครับมาดูข่าว mergers and acquisitions นะครับหรือว่าการควบรวมกิจการต่างๆในวงการสกินแคร์ที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่ารู้ไหมว่าโคเซ่เขาเข้าซื้อปานปุรีแล้วนะครับเตรียมขยายไปเอเชียแอฟริกาแล้วก็อเมริกาใต้ข่าวนี้ทำให้อิงดีใจมากเลยในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์บิวตี้ไทยนะครับทำงานอยู่ในวงการนี้เนี่ยเราก็รู้ในใจแหละว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยมีศักยภาพสูงมากๆในการผลิตของบิวตี้เวลาจัดพวกงานเคมีดังๆนะครับพวกงานเครื่องสำอางใหญ่ๆของโลกเนี่ยเขาก็มักจะมาจัดที่ไทยกันทุกปีโรงงานผลิตใหญ่ๆของภูมิภาคก็อยู่ที่ไทยซะเยอะเหมือนกันแต่พอได้ยินข่าวแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ใจฟูเหมือนกันนะครับมันเหมือนเป็นการคอนเฟิร์มว่าคนไทยก็ปั้นแบรนด์บิวตี้ได้เก่งถึงขั้นที่ชาวต่างชาติเนี่ยมองเห็นแล้วก็เข้ามาเทคโอเวอร์แปลว่าเขาก็เห็นศักยภาพของแบรนด์บิวตี้ไทยจริงๆถึงแม้ว่าจากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยส่วนตัวจะไม่เคยเห็นด้วยและไม่เคยเข้าใจ core value ของแบรนด์ปานปุรีที่บอกว่าปราศจากสารเคมีอันตราย 1,100 ล้านชนิดเพราะส่วนตัวอิงตามกฎหมายอย.ที่เป็นมาตรฐานที่ทุกแบรนด์ต้องทำตามอยู่แล้วและเข้าใจว่าผู้ผลิตไม่มีคนไหนอยากใส่สิ่งอันตรายมาฆ่าผู้บริโภคหรอกการพูดว่าตัวเองปราศจากสารอันตรายเนี่ยมันเป็นการตลาดที่เล่นกับความกลัวของคนส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นการพูดเป็นไหนว่าแบรนด์อื่นๆในตลาดเนี่ยอันตรายเธอต้องมาซื้อของฉันสร้างความเข้าใจผิดทำให้คนเนี่ยกลัวสารที่ปลอดภัยและตรงตามมาตรฐานอย.อยู่แล้วมาตรฐานที่สร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยและนักพิษวิทยาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา แต่ใดๆก็ตามปากวิจารณ์แต่มือโบกธงไทยนะครับตัวใส่ชุดประจำชาติไทยแลนด์วู้คืออันเนี้ยวิจารณ์จากมุมมองของคนที่รู้จักเคมีแล้วก็กฎหมายนะครับแต่ในด้านแบรนดิ้งกับมาร์เก็ตติ้งเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากๆต่อไปนะครับอีกข่าวใหญ่ในวงการ M&A เหมือนกันนะครับรู้ไหมว่า L'Oreal เขาก็เข้าซื้อ Dr. G แล้วเหมือนกันเราจะได้เห็น Red Blemish Phylobioma Cream หรือเปล่าหรือ Melasyl Mild Sun Up นะครับก็ต้องรอติดตามเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวก็ค่อนข้างมั่นใจว่า L'Oreal เขาน่าจะเอาส่วนผสมเอกสิทธิ์ของเขาเนี่ยมาอัปเกรดสูตรปัจจุบันของ Dr. G ไม่มากก็น้อยแหละเหตุผลที่มีการซื้อนะครับทาง L'Oreal บอกว่าเพื่อเกาะกระแส K-beauty ที่ดังทั่วโลกนะตอนนี้โดยเฉพาะในตลาดตะวันตกนะครับส่วนตัวคิดว่าเป็น move ที่ฉลาดมากๆจากทาง L'Oreal เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทรนด์เนี่ยเปลี่ยนจากการที่คนเนี่ยเคยติด counter brand มาก่อนตอนนี้มาชอบแล้วก็มา in brand ที่เน้นงานวิจัยที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็คิดว่าจะทำให้ Dr. G เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ worldwide มากขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะได้ใช้ distribution channel หรือว่าช่องทางการกระจายสินค้าต่างๆของ L'Oreal ที่มีเยอะมากแต่อีกใจนึงก็แอบเสียดายแบบนิดนึงเหมือนกันนะครับว่า Dr. G เป็นแบรนด์ที่แบบเราติดตามเขามาตั้งแต่ต้นจริงๆตั้งแต่คนยังหิ้วออกมาจาก PX Store นะครับหรือว่าค่ายทหารเกาหลีมาขายอัพราคากันอะจนตอนนี้กลายเป็น1ชิ้นส่วนในแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับที่อาจจะมีแพทเทิร์นเดิมๆในการสื่อสารมีส่วนผสมที่อาจจะซ้ำๆกับแบรนด์อื่นๆในบ้าน L'Oreal นะครับก็หวังว่าเขาจะไม่ทำให้เสน่ห์หรือว่าตัวตนของแบรนด์นี้มันหายไปเหมือนกับ Paula's Choice ตอนที่ Unilever acquire ไปแต่ยังไงก็จะคอยติดตามแน่นอนนะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนคิดยังไงกับการโดน acquire ครั้งนี้การที่แบรนด์ที่คุณชอบโดนซื้อโดยบริษัทใหญ่ไปเนี่ยส่งผลต่อความรู้สึกที่คุณมีต่อแบรนด์นี้ไหมหรือมีผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อหรือไม่มองว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้แบรนด์เนี่ยสูญเสียตัวตนดั้งเดิมของตัวเองไปมาคอมเมนต์ดิสคัสกันด้านล่างให้ฟังหน่อยนะครับและนี่ก็คือสวยสะดุดสรุปเทรนด์ข่าวดราม่าต่างๆในวงการบิวตี้ในช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเจออะไรที่อยากจะให้อิงรีแอคเนี่ยก็อย่าลืมแท็กกันมาได้ผ่านทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย